เรามา extract ข้อมูลกันต่อนะครับผมขอ copy query นี้นะครับโดยใช้คำสั่ง duplicate ทีนี้ตอนนี้ครับเรามี query อยู่ค่อนข้างเยอะเราอยากจะจัดระเบียบให้มันสักหน่อยนะครับโดยที่ตั้งแต่ข้างบนตรงเนี้ยจนถึงข้างล่างตรงนี้เลยนะครับจนถึงทรีมเนี้ยเดี๋ยวผมจะสร้างกรุ๊ปให้มันนะครับผมมาที่พื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็กด new group ตรงนี้ ผมสร้างกรุ๊ปชื่อเป็น format นะครับแล้วก็ผมกดโอเคจากนั้นผมจะเลือก query นะครับ query นี้ผมลากเข้าไปอยู่ใน format ถ้าเราจะลากหลายๆ query พร้อมกันนะครับกด query แรกแล้วก็กด shift ค้างไว้ไป query สุดท้ายแล้วก็ลากขึ้นไปทั้งหมดเลยตอนนี้ดูดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็ query นี้ผมตั้งชื่อใหม่กด F2 ผมตั้งชื่อเป็น length นะครับ length ทีนี้เราจะมา extract ข้อมูลกันผมไปที่ add column นะครับผม extract แล้วก็ผมเลือก length นะครับกดไปเลยคำสั่ง length นะครับจะเป็นคำสั่งที่ไว้นับความยาวของคำที่อยู่ในคอลัมน์นะครับอย่างกรณีนี้นะครับ Apple มีอยู่5นะครับ5คำแล้วก็ Banana นะครับมีอยู่6นะครับแล้วก็ Carrot มีตัวอักษรอยู่6ตัวนะครับหรือกรณีที่มีเว้นวรรคอย่างนี้ครับมันก็จะนับเว้นวรรคไปด้วยอย่างนี้ Dragon Fruit นะครับ Dragon มี6 Fruit มี5 Space ตรงกลาง1รวมเป็น12แบบนี้ครับอันนี้คือคำสั่ง length นะครับผมจะสร้าง query เพิ่มเติมนะครับผม copy ตัวนี้สร้างเป็น duplicate นะครับแล้วก็ผมตั้งชื่อไว้ว่าเป็น first f i r s t แล้วก็ผมลบสเต็ปก่อนหน้านี้นะครับผมลบทิ้งไปให้เหลือเฉพาะ name ทีนี้ผมไปที่ add column แล้วก็ extract first character ที่คำสั่ง first character ครับมันจะบอกว่าเราจะเอาจำนวนตัวอักษรตั้งแต่ข้างหน้าก็คือตั้งแต่ด้านซ้ายมือนับไปกี่ตัวนะครับสมมุติว่าผมเลือกเป็น3ผมกดโอเคมันก็จะดึงมา3ตัวจากด้านหน้านะครับเป็นแบบนี้แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็น2นะครับผมเอาใหม่ผมเลือกคอลัมน์ใหม่นะครับคอลัมน์ name แล้วก็ผม extract ใหม่เอา first character ผมเลือกเป็น2บ้างกดเลข2 enter มันก็จะออกมานะครับเป็น2ตัวนะครับทำไมเป็น1ได้อ๋อมันเป็น1ตรงนี้นะครับมันมาตัวเดียวเพราะว่าตรงนี้มันถือว่าเป็น1ตัวมันมีแท็บนะครับทีแรกเราใส่3ตัวก็คือตรงนี้1แล้วตรงนี้อีก2นะครับรวมเป็น3แล้วก็เราเลือกคอลัมน์นี้เป็น2นะครับก็คือตรงนี้1แล้วตรงนี้อีก1นะครับรวมเป็น2อันนี้คือคำสั่ง first นะครับ แล้วก็ถัดมาผมลองใหม่นะครับผม new query เป็น other source แล้วก็ blank query รอบนี้ผมใช้เท่ากับ Excel current workbook กดแท็บวงเล็บเปิดวงเล็บปิด enter แล้วก็เลือก table ที่1นะครับตรงนี้กดลงไปผมตั้งชื่อตรงนี้นะครับกด F2 เปลี่ยนชื่อเป็น last คำสั่ง last ก็คอนเซปต์เดียวกันกับคำสั่ง first นะครับแทนที่จะเอาด้านหน้าก็ไปนับจากด้านหลังนะครับผมกด extract แล้วก็ last character ผมลองเอา3นะครับ
3คาแรคเตอร์กด enter มันก็จะนับจากหลังสุดมาด้านหน้าครับอย่างแอปเปิลก็คือจะเหลือคำว่าเปิลนะครับ banana ก็เหลือแต่ ana ตรงนี้นะครับเหลือ ana ตรงนี้นี่ถัดมานะครับผมลองอีกคำสั่งหนึ่งผม copy duplicate ตัวนี้นะครับผมกด duplicate แล้วก็ผมลบให้เหลือสเต็ปเดียวผมไปที่ add column แล้วก็ extract ตรงนี้ผมเลือกเป็น range เลือกไปหรือยังนะเมื่อกี้ยังไม่ได้เลือกเป็น range คำสั่ง range นะครับมันเป็นคำสั่งที่เราจะกำหนดว่าจะเอาตัวอักษรนะครับหรือข้อความเนี้ยตั้งแต่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับจนถึงตำแหน่งที่เท่าไหร่อย่างยกตัวอย่างผมเลือกเป็น start ที่ตำแหน่งที่1นะครับตำแหน่งที่1ใน query นะครับคือเลข0 number of character จะเอากี่ตัวอักษรนับตั้งแต่ตำแหน่งที่1ก็คือเลข0นะครับผมเอาสัก5ตัวอักษรผมกดเลข5กดโอเคผลที่ได้ออกมาก็คือมันจะนับตั้งแต่ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งที่1นะครับแล้วก็นับไป5ตัวแล้วก็ตัดแอปเปิลมันมีครบ5พอดีมันก็ตัดตรงนี้พอดีเลยครบคำพอดี banana นะครับมันมี6มันตัดเหลือ5 A มันก็หายไปนะครับตรงนี้ทีนี้ผมลองใหม่นะครับผมจะลองเปลี่ยนตรงนี้นะครับแทนที่จะนับตั้งแต่ตำแหน่งที่1ก็คือเลข0ผมถัดมาสัก1ตำแหน่งนะครับแล้วก็นับ5เหมือนเดิมกด enter สิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงนี้นะครับตอนนี้มันนับ5ตัวอักษรเหมือนกันแต่ว่ามันไม่นับตำแหน่งที่1นะฮะมันจะนับตั้งแต่ตำแหน่งที่2 3 4 5ตก6ตรงนี้ไปเรื่อยๆครบ5เพราะฉะนั้น banana 5ตัวก็คือจะไม่มีตัว B นะครับตรงนี้แครอทก็เหมือนกันขาดตัว C ไปนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับคำสั่ง range ผมแก้นะครับชื่อตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น range range นะครับทีนี้ใช้คำสั่งอีกอย่างหนึ่งเป็น text before มั่งนะครับผมเลือก new query นะครับแล้วก็เป็น other source แล้วก็ผมกด blank query แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับเท่ากับ excel current workbook รอบนี้ผมจะเอา table ที่3นะครับกด table ที่3ตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับเป็นชื่อ query ชื่อ text before text before นะครับผมไปที่ add column นะครับแล้วก็ extract ตรงนี้แล้วก็ผมเลือก text before delimiter นะครับกดลงไปมันก็จะมี pop up ขึ้นมาบอกว่าเราจะเอาข้อความนะครับก่อนเครื่องหมายอะไรนะครับในที่นี้ข้อความนี้ทั้งหมดมีแต่เครื่องหมายคอมมานะครับผมก็จะระบุบอกว่าผมจะเอาก่อนเครื่องหมายคอมมานะครับแล้วก็กดโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันจะเอาตำแหน่งหน้าเครื่องหมายคอมหน้าตำแหน่งที่1ตรงนี้นะครับมันก็จะได้คำแรกของแต่ละบรรทัดออกมาในกรณีนี้ไม่มีเครื่องหมายคอมมามันก็จะเอามาทั้งหมดตรงนี้นะครับในลักษณะนี้ทีนี้คำสั่งนี้นะครับสังเกตนิดหนึ่งผมกดเอ่อผมกลับมาตรงนี้นะครับมาแล้วเห็นว่าจะมี Advanced Option นะครับลองกดดูมันสามารถกำหนดเพิ่มเติมได้นะครับว่าจากสัญลักษณ์ที่เราเลือกเนี่ยในกรณีนี้ก็คือคอมมานะครับมันก็จะบอกว่า
จะให้เลือกนะครับจะให้หาจากตำแหน่งไหนนะครับมันก็จะมีให้เลือกว่าจากตำแหน่งแรกก็คือ start นะครับก็คือหาจากด้านหน้าไปด้านหลังหรือว่า from end of the input นะครับก็คือหาจากด้านหลังไปด้านหน้าแล้วก็มันยังระบุเพิ่มเติมได้อีกว่าในกรณีที่มันมีเครื่องหมายเนี้ยเยอะๆนะครับอยู่ในเซลล์นั้นเราจะต้องการข้ามไปกี่ตำแหน่งนะครับอ่ะเรามาทดสอบกันผมยกตัวอย่างผมขอใส่เป็นเลขหนึ่งนะครับข้ามไปหนึ่งตำแหน่งโดยที่ผมจะหาจากตำแหน่งตั้งแต่ด้านหน้านะครับก็คือซ้ายไปขวา start of the input นะครับกดโอเคผลที่เกิดขึ้นก็คือเราสั่งให้มันข้ามไปหนึ่งตำแหน่งอันนี้เห็นชัดนี่ก้อนนี้นะครับมันก็จะข้ามตัวนี้ไปนะครับไปเอาตัวนี้แทนแล้วเราสั่งว่าเอาข้อความก่อนหน้าเครื่องหมายนี้นะครับมันก็เลยดึงมาสองก้อนก็คือก้อนนี้กับก้อนนี้นะครับ หรือในกรณีนี้ก็เช่นกันนะครับนี่ข้อความนี้มีเดนมาร์กอียิปต์ฟินแลนด์ฟิจินะครับคอมมาที่สองจากซ้ายมือก็คือตรงนี้นะครับตรงอียิปต์ตรงนี้มันก็เลยดึงข้อความก่อนคอมมามาสองตัวเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือกรณีที่เป็น text before ผมทดสอบใหม่นะครับผมทำเป็น text after บ้างนะครับผม duplicate ตัวนี้มาแล้วผมกด F2 เปลี่ยนเป็น text after นะครับแล้วก็ผมลบสเต็ปนี้ทิ้งไปก่อนเหลือสเต็ปเดียวนะฮะหรือสเต็ปนี้ผมใช้ text after นะครับผมไปที่ add column แล้วก็ extract แล้วก็ text after delimiter นะครับผมกด after อะไรผมกด after comma เหมือนเดิมนะครับกดโอเคทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะดึงข้อความหลังคอมมามานะครับอันนี้มีคอมมาเดียวมันดึงมาข้างหลังก็คือเป็นออสเตรเลียคอมมาเดียวตรงนี้ข้างหลังคือคิวบาตรงนี้นะครับอันนี้มี2คอมมานะครับมันจะดึงมาก็คือมันจะนับจากคอลัมน์คอมมานี้นะครับคอมมาแรกดึงไปข้างหลังก็คือเป็นโบลิเวียกับบราซิลนะครับกรณีนี้เช่นกันมี2คอมมามันนับคอมมาแรกแล้วก็ดึงไปข้างหลังนะครับเป็นอิหร่านอิรักตรงนี้นะครับเราทดสอบกันต่อนะครับตรงนี้ผมกลับเข้ามาแล้วก็ไปที่ Advanced Option สังเกตว่าก็มีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับกรณีของ Before เมื่อกี้ว่ามันจะนับจากด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับเริ่ม start ตรงนี้นะฮะก็เป็นการเริ่มนับจากด้านซ้ายส่วนถ้าเป็น from the end of the input ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการนับจากด้านขวาแล้วก็จะระบุได้ว่าจะสคิปหรือข้ามไปกี่ตำแหน่งผมลองใหม่ผมข้ามเป็นสัก2ตำแหน่งดูบ้างนะครับแล้วก็ผมนับจากด้านหน้าเหมือนเดิมผมกดโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นเราข้ามไป2ตำแหน่งจากด้านหน้านะครับอ่าข้อความนี้เราข้าม2ตำแหน่งไปก็คือตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นมันดึงจากตำแหน่งที่3เป็นต้นไปเราเอา text ด้านหลังก็คือมันจะโชว์คำว่า China หรืออย่างกรณีนี้นะครับเราสั่งข้าม2ตำแหน่งไปก็คือ1 2ตรงนี้มันก็จะเริ่มตรงนี้แล้วก็นับไปด้านหลังนะครับก็คือคูเวตแล้วก็ลาวนะครับส่วนพวกนี้นะครับพอมานับ2ปุ๊บมันไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นโชว์ตัว blank ตรงนี้ไปนะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น เรามาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะครับคือ text between ผมหุบตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ผมคลิกขวานะครับแล้ว new query แล้วผมไปที่ blank query นะครับผมสร้าง query ใหม่ขึ้นมาผมเท่ากับ
เหมือนเดิมครับ Excel Current Workbook วงเล็บเปิดวงเล็บปิด Enter ทีนี้ผมจะเลือก Table 4นะครับแล้วก็จะใช้คำสั่งไปที่ add column แล้วก็ extract text between delimiter ที่ text between ตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่2ก้อนก็คือ start แล้วก็ end นะครับก็คือบอกว่าจะเริ่มต้นด้วยสัญลักษณ์อะไรนะครับแล้วจบที่สัญลักษณ์อะไรนะครับอันนี้ผมจะลองเริ่มด้วยเครื่องหมายดอกจันนะครับแล้วไปจบด้วยที่ slash นะครับเราจะหาข้อความที่อยู่ระหว่างดอกจันกับ slash นะครับกดโอเคผลที่ได้นะครับสังเกตดูว่ามันเกิดอะไรบ้างนะครับตอนนี้ผลที่ได้บรรทัดแรกมันคือ name 1โทษทีครับ name 2และ3หมายความว่ามันเอาตรงนี้มานี่ตรงนี้มันมองที่ดอกจันกับ slash ก้อนนี้อันนี้เอา name 3มาตรงนี้นะครับมันมองที่ดอกจันตรงนี้แล้วก็ slash นี้เพราะว่าดอกจันมันวิ่งมาหาจากซ้ายไปขวานะครับมันเจอตรงนี้ก่อนนะครับแล้วถัดมามันก็มอง slash แรกถัดจากดอกจันนะครับอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับดอกจันแรกคือตัวนี้ slash แรกถัดจากดอกจันก็คือตัวนี้บรรทัดนี้นะครับดอกจันแรกคือตัวนี้ slash ถัดมาหลังจากดอกจันก็คือก้อนนี้จบด้วยตัวนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นการหา text between ทีนี้เข้าไปดูข้างในตรงนี้นะครับเช่นกันที่ Advanced Editor ก็จะมีระบุบอกเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับเงื่อนไขเพิ่มเติมมีอะไรบ้างมันแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเงื่อนไขของ Start Delimiter กับส่วนที่2ก็คือเงื่อนไขของ End Delimiter นะครับ Start Delimiter ก็คือตัวนี้ดอกจันนะครับแล้วก็ส่วน End ก็คือส่วนของ slash เป็นก้อนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่ามันมีอะไรบ้างส่วนของ Start Delimiter นะครับมันระบุบอกว่าเราจะหาตัวดอกจันเนี่ยครับจากด้าน Start ก็คือด้านซ้ายมือหรือว่าจากด้าน End ก็คือด้านขวามือนะครับโดยที่จะสคิปไหมนะครับใส่ศูนย์ก็คือไม่ข้ามถ้าใส่เลขหนึ่งก็คือข้าม1ตำแหน่งส่วน end delimiter ครับก็จะมีออปชัน2ส่วนก็คืออันแรกบอกว่าหลังจากที่เราหา start แล้วเนี่ยครับนับจากจุด start delimiter ก็คือตัวดอกจันที่เราหาเจอเนี่ยครับเราจะหาไปด้านซ้ายมือหรือขวามือถ้าไปด้าน end ก็คือไปด้านขวามือไปด้าน start ก็คือไปด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็หาโดยข้ามกี่ตำแหน่งศูนย์คือไม่ข้ามเลย ผมลองทำตัวอย่างนะครับผมเลือกเป็นดอกจันแล้วก็ slash เหมือนเดิมนะครับแต่จากเดิมที่เราบอกว่าไม่ข้ามเลยนะครับเป็นศูนย์กับศูนย์ผมจะเปลี่ยนเป็นศูนย์กับ1กดโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราหาดอกจันนะครับปึ๊บนะครับได้ตัว delimiter ตัวแรกแล้วถัดมานะครับเราหา slash แต่ slash เราบอกว่าเราข้ามไป1ตัวหลังจากตัวนี้นะครับวิ่งไปทางซ้ายมือขอโทษครับวิ่งไปทางขวามือวิ่งมาทางนี้ข้าม1ตัวก็คือข้ามตัวนี้ไปเจอตัวที่2เอาตัวที่2ปุ๊บข้อมูลก็จะได้ name 2 name 3 name 4ตรงนี้นะครับ หรืออย่างตัวอย่างบรรทัดนี้มั่งบรรทัดที่3หาดอกจันเจอปุ๊บตรงนี้หา slash ที่2ไปทางขวามืออันนี้1อันนี้2ก็คือตรงนี้ข้อมูลที่ได้ก็คือ2 3 4ตรงกันตรงนี้อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับผมทำให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผมกลับเข้ามา
ทีนี้ผมเอาเป็นนี่ผมเปลี่ยนเป็นนับ delimiter ตัวสุดท้ายนั่นก็คือตัว slash นะครับโดยผมจะนับไปด้านหน้าแล้วก็ผมใส่0ก็คือไม่ข้ามเลยกดโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นถามว่าข้อมูลมันมายังไงอ่าเอ่อเดี๋ยวนะครับสักครู่ตัวนี้จะดูยากนิดหนึ่งผมขอแก้ไขนิดหนึ่งนะเป็นเคสที่ดูค่อนข้างยากผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่าโอเคตอนนี้สิ่งที่ผมเลือกก็คือผมเลือกดอกจันนะครับโดยที่บอกว่าให้มันหาจากตำแหน่งหลังสุดไม่ต้องข้ามนะครับหมายความว่าเราจะหาดอกจันตั้งแต่ขวามือนะครับเป็นตำแหน่งแรกแล้วก็ตัว slash นะครับเราบอกว่าเราจะหาไปทางไปทาง start นะครับก็คือไปทางซ้ายโดยที่ไม่ข้ามกดโอเคนะครับลองดูสิ่งที่เกิดขึ้นข้อมูลแรกก่อนมันได้5กับ6เพราะว่าเราบอกว่าเราหาดอกจันจากตำแหน่งตัวนี้นะครับขวามือมันได้ตัวนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะวิ่งไปหา slash ที่ตำแหน่งถัดไปแต่วิ่งไปทางซ้ายมือมันเจอตัวนี้เพราะฉะนั้นคำตอบคือ5กับ6ตรงนี้นะครับบรรทัดถัดมาดอกจันแรกคือตัวนี้นะครับแล้ววิ่งไปซ้ายมือ1ตำแหน่งคือตัวนี้ค่าที่ได้ก็คือ name 6ออกมาตรงนี้อีกสักอันหนึ่งบรรทัดนี้นะครับดอกจันดอกแรกจากขวามือคือตำแหน่งนี้แล้ววิ่งไปหา slash ด้านซ้ายมือคือตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นมันได้ name 3กับ name 4มานะครับ case text between ตัวนี้ครับจะค่อนข้างสับสนนิดหนึ่งนะครับก็แนะนำว่าอย่าใช้ที่มันพลิกแพลงเยอะนะครับใช้เคสปกติทั่วไปดีกว่าว่าหาตำแหน่งแรกเจอปุ๊บก็หาตำแหน่งที่2นะครับก็คือตัว end delimiter ให้นับไปทางขวามือนะครับจะได้ไม่งงก็สำหรับเรื่องของการหาตัว extract นะครับแล้วก็ format ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ